บนโลกใบนี้ที่เราดำเนินชีวิตประจำวันไปอย่างเรียบง่ายแต่ทว่ายังมีกลุ่มบุคคลที่เก็บซ่อนความลับระดับประเทศได้รับมอบหมายภารกิจสำคัญให้ปฏิบัติหน้าที่ภายใต้ความกดดันอย่างเงียบๆแต่เต็มไปด้วยแผนการอันซับซ้อนที่ใช้เลขกลที่เหนือชั้นที่อาจต้องเดิมพันด้วยชีวิตเพราะภารกิจของเขาอาจทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่พลิกโฉมโลกไปตลอดกาลใช่แล้วครับเรากำลังพูดถึงสายลับและองค์กรที่ทำงานอยู่เบื้องหลังความมั่นคงระดับประเทศคลิปนี้อับดุลไฮทูบจะพาชาวอับดุลไฮทูบไปรู้จักกับ 5 องค์กรสายลับของหน่วยข่าวกรองที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกพร้อมปฏิบัติการรุ้นระทึกครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์ที่ในบางครั้งความจริงและการหลอกลวงผสมปนเปกันจนแยกไม่ออก1. สำนักข่าวกรองกลาง CIA สหรัฐอเมริกา CIA หรือ Central Intelligence Agency สำนักข่าวกรองกลางสหรัฐก่อตั้งขึ้นในปี 1947 เป็นหน่วยงานข่าวกรองชั้นนำของโลกมีบทบาทในการเก็บรวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูลข่าวสารจากต่างประเทศรวมถึงดำเนินการปฏิบัติการลับเพื่อป้องกันประเทศจากการโจมตีหรือภัยคุกคามต่างๆข้อมูลที่ CIA จัดเตรียมให้มีความสำคัญต่อการกำหนดนโยบายของสหรัฐและสนับสนุนการตัดสินใจของผู้นำประเทศรวมถึงประธานาธิบดีหนึ่งในปฏิบัติการข่าวกรองของ CIA ที่ซับซ้อนที่สุดและใช้เงินมากที่สุดในช่วงสงครามเย็นซึ่งใช้งบประมาณไปถึง$800 ล้านคือโครงการอโซเลียนเป็นความพยายามอย่างลับๆของ CIA ที่ใช้เวลาราว6 ปีในการเก็บกู้ซากเรือดำน้ำขีปนาวุธ K-129 ของสหภาพโซเวียตที่จมอยู่ใต้ก้นมหาสมุทรแปซิฟิกในช่วงสงครามเย็นเป้าหมายเพื่อศึกษาเทคโนโลยีทางทหารที่ติดมากับเรือจมอยู่ที่ระดับความลึกประมาณ5 กิโลเมตรเรือรบลำนี้มีน้ำหนักกว่า 1,750 ตันและยาวประมาณ40 เมตรการยกเรือขึ้นมานั้นต้องอาศัยการวางแผนอย่างรอบคอบเพื่อไม่ให้ใครล่วงรู้ถึงภารกิจนี้ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากที่จะยกเรือดำน้ำขนาดใหญ่ได้โดยรอดพ้นจากสายตาผู้คนจึงมีการสร้างเรื่องว่าเป็นโครงการวิจัยทางทะเลที่ศึกษาเกี่ยวกับความลึกของมหาสมุทรและขุดหาแมงกานีสจากก้นทะเลอย่างไรก็ตามโปรเจกต์อโซเรียนต้องเผชิญกับความเสี่ยงหลายด้านทั้งจากกระแสน้ำและน้ำหนักของเรือทำให้เรือแตกและชิ้นส่วนบางชิ้นของเรือตกลงสู่ก้นทะเลอีกครั้งและในท้ายที่สุดปฏิบัติการนี้ก็ไม่เป็นเรื่องลับอีกต่อไปเพราะสื่อมวลชนรายงานข่าวเกี่ยวกับโครงการนี้ออกไปแม้ว่าโปรเจกต์อโซเรียนจะไม่สามารถบรรลุวัตถุประสงค์ได้ทั้งหมดแต่ปฏิบัติการนี้ถือเป็นหนึ่งในความสำเร็จของงานด้านข่าวกรองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ CIA ในช่วงสงครามเย็นรวมทั้งยังคงเป็นการพัฒนานวัตกรรมด้านวิศวกรรมใต้ทะเลและเทคโนโลยีการกู้ซากเรือขนาดใหญ่อีกด้วย 2. หน่วยข่าวกรองลับ MI6 สหราชอาณาจักรหน่วยข่าวกรองลับของสหราชอาณาจักรมีชื่อเรียกว่า Secret Intelligence Service หรือตัวย่อว่า SIS แต่นิยมเรียกกันว่า MI6 ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปี 1909 เป็นหน่วยข่าวกรองที่เน้นงานด้านต่างประเทศปฏิบัติการภารกิจลับทั่วโลกมากว่า100 ปีเพื่อให้สหราชอาณาจักรปลอดภัยและมั่นคงโดยใช้เทคโนโลยีล้ำสมัยและการสืบราชการลับเป็นส่วนประกอบหลักเจ้าหน้าที่ของ MI6 มาจากทุกสาขาอาชีพมีทักษะความสนใจและพื้นฐานที่แตกต่างกันปะปนแฝงตัวอยู่ในฝูงชนได้อย่างแนบเนียนโดยไม่ทำให้คนรอบข้างสงสัยเกี่ยวกับสถานภาพที่แท้จริงอีกทั้งยังสามารถนำความรู้และทักษะที่หลากหลายมาประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงานข่าวกรองสายลับของ MI6 ที่ทั่วโลกรู้จักกันเป็นอย่างดีก็คือเจมส์บอนด์เจ้าของรหัส 007 ตัวละครอันโด่งดังที่มีอิทธิพลต่อความเข้าใจของประชาชนเกี่ยวกับการสืบสวนและความมั่นคงภายในประเทศในปี 2012 ที่อังกฤษเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกมีการปรากฏตัวของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 และแดเนียล เครกผู้รับบทเป็นเจมส์บอนด์ในพิธีเปิดช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์ของ MI6 ให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นสำหรับปฏิบัติการลับอันเรื่องชื่อของ MI6 ที่เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายคือ Operation Mincemeat ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 หลอกกองทัพนาซีไม่ให้ล่วงรู้เป้าหมายที่แท้จริงว่ากองทัพสัมพันธมิตรต้องการบุกเกาะซิซิลีโดยใช้ศพของชายผู้หนึ่งใส่ชุดทหารอังกฤษพร้อมกับกระเป๋าเอกสารที่บรรจุเอกสารข่าวกรองปลอมไว้ข้างในลอยไปติดชายฝั่งสเปนและตั้งเป้าให้รัฐบาลสเปนนั้นติดกับดักส่งเอกสารนี้ไปยังเยอรมนีป
ปฏิบัติการลับนี้ประสบผลสำเร็จหลอกล่อฮิตเลอร์ให้ย้ายกองกำลังทหารกว่า 90,000 นายไปยังเกาะซาร์ดิเนียและกรีซแทนที่จะเป็นเกาะซิซิลีซึ่งเป็นเป้าหมายที่แท้จริงของการโจมตีเปิดทางให้ฝ่ายสัมพันธมิตรสามารถโจมตีและยึดครองเกาะซิซิลีได้ในเวลาเพียงเดือนกว่าๆเท่านั้น Operation Mincemeat จึงนับว่าเป็นปฏิบัติการหลอกลวงศัตรูที่ประสบความสำเร็จที่สุดและเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ได้รับชัยชนะในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 3. หน่วยข่าวกรองทหาร GRU รัสเซีย GRU เป็นตัวย่อที่มาจากภาษารัสเซียเป็นชื่อของหน่วยข่าวกรองทางทหารของประเทศเป็นหน่วยข่าวกรองด้านต่างประเทศที่ใหญ่ที่สุดของรัสเซียและมีความโดดเด่นกว่าหน่วยงานข่าวกรองอื่นใดในด้านความเต็มใจที่จะปฏิบัติการแม้จะมีความเสี่ยงซับซ้อนและมีการเดิมพันสูง GRU มีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับขบวนการปฏิวัติและกลุ่มก่อการร้ายมีการฝึกอบรมที่เข้มข้นโดยมีข่าวลือเรื่องการลงโทษเจ้าหน้าที่ที่ทรยศอย่างรุนแรงแม้ว่าองค์กรลับ GRU จะมีประสิทธิภาพและกว้างขวางคอยล้วงความลับจากทั่วโลกแต่ไม่ค่อยมีใครทราบแน่ชัดเกี่ยวกับขนาดและการดำเนินงานขององค์กรที่ชัดเจนไม่มีเว็บไซต์ของตัวเองข้อมูลเกี่ยวกับองค์กรมักถูกจำกัดและไม่เปิดเผยต่อสาธารณะรัสเซียมีหน่วยข่าวกรองทางทหารของตนเองอย่างเป็นทางการมาเป็นเวลากว่า200ปีแล้วนับตั้งแต่มีการจัดตั้งสำนักงานพิเศษในช่วงสงครามนโปเลียนในปี 1810 แต่รูปแบบของ GRU ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเพิ่งก่อตั้งขึ้นโดยโจเซฟ สตาลินอดีตผู้นำของสหภาพโซเวียตในปี 1942 ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 แม้ว่า GRU จะไม่เป็นที่รู้จักมากเท่ากับ KGB หรือคณะกรรมการความมั่นคงแห่งรัฐซึ่งเป็นคู่แข่งที่ดุเดือดแต่ GRU ยังคงทำหน้าที่เพื่อชาติอย่างต่อเนื่องจบจนถึงปัจจุบันและแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นหลังจากที่ยุบ KGB ไปเมื่อคราวที่สหภาพโซเวียตล่มสลายในปี 1991 Operation Storm 333 เป็นปฏิบัติการทางทหารที่สำคัญของ GRU ในอัฟกานิสถานในปี 1979 โดยมีเป้าหมายเพื่อโจมตีพระราชวังทัชเบกในกรุงคาบูและสังหารประธานาธิบดีของอัฟกานิสถานฮัฟฟิซอลลาห์ อามีนซึ่งเป็นสมาชิกของพรรคประชาชนประชาธิปไตยของประเทศโดย GRU มีบทบาทสำคัญในการวางแผนที่ซับซ้อนและเข้าโจมตีพระราชวังทัชเบกตั้งอยู่บนเนินเขาสูงชันล้อมรอบด้วยทุ่นระเบิดและมีการป้องกันอย่างแน่นหนาโดยทหารอัฟกานิสถานจำนวนมากแต่ในปฏิบัติการครั้งนี้กองกำลังอัฟกานิสถานต้องสูญเสียกำลังพลอย่างหนักโดยมีทหารรักษาพระราชวัง30 นายและทหารอีกกว่า300 นายถูกสังหารขณะที่อีก150 คนถูกจับกุมอย่างไรก็ตามแม้ว่า Operation Storm 333 จะถือเป็นปฏิบัติการที่ประสบความสำเร็จทางยุทธวิธีของกองกำลังพิเศษโซเวียตแต่ก็นับเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามอัฟกานิสถานที่ยาวนานเกือบ10 ปีซึ่งยุติลงด้วยความพ่ายแพ้ของโซเวียตในที่สุดในเวลาต่อมา 4. หน่วยข่าวกรอง RAW อินเดีย RAW เป็นหน่วยข่าวกรองต่างประเทศระดับสูงของอินเดียก่อตั้งขึ้นในปี 1968 มีหน้าที่หลักในการรวบรวมข่าวกรองจากต่างประเทศทั้งการเมืองเศรษฐกิจและวิทยาศาสตร์เพื่อประเมินแนวโน้มการเคลื่อนไหวของประเทศต่างๆโดยเฉพาะประเทศที่เป็นคู่แข่งซึ่งจำเป็นต้องใช้ความรู้ความสามารถขั้นสูงในการวิเคราะห์และตัดสินใจอย่างรวดเร็วและถูกต้องในปี 1971 ในสงครามปลดปล่อยบังกลาเทศให้เป็นอิสระจากปากีสถาน RAW ให้การสนับสนุนอย่างลับๆกับบังกลาเทศทั้งการสอดแนมการฝึกซ้อมรบการจัดหาอาวุธและเงินทุนซึ่งแม้จะต้องเผชิญความเสี่ยงและอันตรายสูงแต่ก็ประสบความสำเร็จในการยกระดับความสามารถของกลุ่มนักรบชาวบังกลาเทศได้อย่างไรก็ตามการยอมจำนนของปากีสถานในสงครามนี้ทำให้เกิดความอับอายและความไม่พอใจในระดับชาติรวมถึงความตึงเครียดในประเด็นแคชเมียร์ระหว่างอินเดียและปากีสถานที่ยังคงเป็นประเด็นอ่อนไหวและเป็นเหมือนระเบิดเวลาที่พร้อมจะนำไปสู่ความขัดแย้งทางทหารได้อยู่เสมอ 5. หน่วยข่าวกรองและปฏิบัติการพิเศษมอสซาดอิสราเอลมอสซาดองค์กรข่าวกรองที่ใหญ่และน่าเกรงขามอันดับต้นๆของโลกและในบางครั้งก็ได้รับการยอมรับว่าเป็นหน่วยข่าวกรองที่ดีที่สุดในโลกได้รับเงินงบประมาณประจำปีราว100,000 ล้านบาทมีเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญประจำการประมาณ 7,000 คนปฏิบัติงานแทรกซึมอยู่ทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นการทำงานด้านข่าวกรอง
ตลอดจนเทคโนโลยีเพื่อควบคุมดูแลผลกระทบต่างๆที่อาจเกิดขึ้นโดยตรงต่อความมั่นคงของประเทศอิสราเอลหนึ่งในปฏิบัติการที่เรื่องชื่อที่สุดของมอสซาดเกิดขึ้นในปี 1960 ที่เจ้าหน้าที่ต้องเสี่ยงตายเพื่อจับกุมอดอล์ฟ ไอซ์มันสมาชิกคนสำคัญในพรรคนาซีและอยู่ในขบวนการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2ซึ่งขณะนั้นเขาเปลี่ยนแปลงตัวตนและไปอาศัยอยู่ในอาร์เจนตินามอสซาดนำตัวเขามาพิพากษาในอิสราเอลก่อนจะถูกตัดสินประหารชีวิตด้วยการแขวนคอเนื่องจากมีส่วนสำคัญที่ทำให้ชาวยิวในยุโรปต้องเสียชีวิตไปถึง 6 ล้านคนมอสซาดยังทำหน้าที่สังหารโมเซน ฟาคริซาเดย์นักวิทยาศาสตร์ที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นบิดาแห่งนิวเคลียร์อิหร่านหลังจากเฝ้าติดตามมานานกว่า 14 ปี โดยการใช้ปืนกลควบคุมระยะไกลที่พัฒนาด้วยเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ AI มีการใช้ซอฟต์แวร์จดจำใบหน้าเพื่อระบุเป้าหมายและยังมีการตั้งโปรแกรมให้ปืนกลระเบิดเพื่อทำลายหลักฐานและเพิ่มความสับสนในที่เกิดเหตุ